สวัสดีครับมื้อนี้นะครับกับพาแม่มาเบิ่งบังไฟพญานาคมาฮอดพ้นวิสัยแล้วล่ะหิวข้าวก่อนก็เลยพากันจอดลงกินข้าวข้างทางซะก่อนเบิ่งรถเด้อพี่น้องเด้อรถจักรมาแตะไสแน่มาทุกทั่วทุกสารทิศมื้อนี้ก็มาครบสุคนเลยโดยการนำทางของทิศใหญ่ วันนี้มาสุคนแหนมเบิ้งกล้องได้ไหมพี่น้องก็สิเห็นสุคนพี่น้องก็สิเบิ้งตัวผู้ใดมาเนี่ยผู้ใดยกมือได้ก็ยกสู้ๆได้ไหมมาแล้วยกมาแล้วยกถูกมาเนี่ยถูกหมูเนี่ยหมูไปพญานาคหมูเอ้ยต้นหลายมาต้นไม้หลายน้องคาเลนป้าน้องคาเลนยิ้มหน่อยป้านี่แล้วฮอดพ้นวิสัยได้ไหนก็ต้องเขาวิสัยดิกินเขาเที่ยงเลยมองไปพญานาคเลยผู้ใดโทรมาเบิร์ดเลยมันคอยนางมันเอ็นหลังคุยกับผู้ใดมาพักกันฮอดจักตุ้มหลับบ้านน่ะช่วงนี้ก็กินข้าวบังเด้อดูมันแม่ไรจากกาฬสินธุ์เลยแม่ไรถุงพลาสติกมากันเป็นใส่เที่ยวใส่อันนี้ไอ้แม่มักไปใส่ขาดไว้ได้รถเก๋งคันละล้านเขาขึ้นได้รถเก๋งเขาขึ้นไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงคันละล้านเนี่ยเอาขึ้นเลยนี่ครับนี่ไม่ต้องห่วงขาดอะไรเด้อลูกหมูกินน้ำเนี่ยโรงพยาบาลตอนเดี๋ยวนายที่เขาก็รับปลารับปลานี่ทำกลางรถแล่นสวนกันวันนะครับมากินข้าวกันนะจ๊ะอันนี้เครื่องทางมอดเครื่องทางเอาเที่ยงเดินทางก่อนไว้ไปเขากำที่มันดูแก่ให้ยกถุงมั้ยครับขยะไปนี่คนประเทศมานั่งผีมามันเดี๋ยวจะเสียงดังน่ะไม่ได้ดังมันค่อยไหมมันค่อยเสียงไงเงือบเพราะว่ามันค่อยร้อนนี่หลายเสียงดังเขาเล่นเอากระติบข้าวนั้นดักอันนี้แข็งนี่รถนี่เป็นนี่เขาอ้อนหมื่นพันนี่เขาอ้อนนี่เขานิ่มดีเดี๋ยวเดียงดังเขาไหมคือเขาก็เสบียงเตรียมมาตะบันแต่จะทำคงยางเดี๋ยวนี่แก้วนี่เขาได้ลูกพี่นี่ประแดกความทำชมว่านกินมือบ้านโอ้บ่เบิด3 ถาดแต่ย่างนี่ขยันเต่าย่างอยู่ก่อนว่านตรงกลางกันโอ้เตรียมเสบียงมาอย่างคักเลยห้องนี่แหละเดี๋ยวรอบหน้าก็เอาเฮ็ดแบบนี้ละพาไปเที่ยวข้างคืนเลยปลาดุกนะคนเวลามากคนหรอมันสั่นแล้วมันก็แซ่บแล้วเลยเดียวต้องจับพริกมวยมาให้พริกหน้าบ้านเอาก่อนน้ำมาให้เลยก่อนน้ำดินี่เด้จะสิลงเสาดิขอไปน้ำกินน้ำไปน้ำไหมผู้ใดต้องการลูกโดดโอ้นี่ก็เพชรแล้วเนี่ยนี่อะไรลูกโดดกระบองอันนี้นะกระบองปลูกกินเลยตัดเลยเดี๋ยวกินแม่พกไปลูกเจ้าจะให้คุณคิ้วเจ้าให้ใช้นี่เอาไปตัดกระป๋องให้ปลูกเลยกระป๋องให้ตัวนี้ปลูกอยู่นี่อำเภอโสพ้นพิสัยเนาะพ้นพิสัยอยู่นี่คือพ้นพิสัยลืมผ่อนมันสีลงคอข่าวยาวไม่ถอดแถวกัน
เขาเป็นยับของแท้ เสียงงัวอร่อยดีมาก อันนี้เรายังครับอันนี้ก็พี่รถ โฮมไม่หรอก รถหลายพร้อมบางเรือป้าเข้าไปทั้งใดกันเข้าไปใส่กันมีแก้วบะขามเด้อ หนูยังครับ ขนมก็อยู่นี่ล่ะเอานี่ก่อนขนมไว้ที่หลังขนมออกขนมไว้ที่หลังเด้อ ก็หยุดมาอื่นกันเลย นั่งกิน จ้า ไม่ต้องปอกเบิดดอกพอแล้วพอแล้ว แล้วพอ พอแล้วพอแล้ว เกลือเนี่ย น้ำพริกมะขามอร่อยไหม อันนี้ บอกก็แซ่บดี หวานเดียวเลย อนุชอบเปรี้ยวหวานคนอ้วนสิอ่ะคนจอยสิบ่มักอนุชอบ เป็นได้หมูเข้มบ่ ครับ ก็ดีเลยนอกจากเบียงเขาก็ลงซื้อเลยนี่ อัน ซื้อ นี้ ก็แซ่บต้องเฮ็ดเองท ตกแต่งเนี่ย ำนะใช่ปะใช่ปะ ก็ได้ ยังไม่ได้ มันเต็มปากเลยดิแซ่บแซ่บโอ้กินของ รถ ปลา กู้ภัยรถ เขามา พวก เดือน มื ละ อ เดื ที่ อน ก็ ไป หลาย คุยเลย ขอไปอำนวยความสะดวก กินนอกบ้านเดือนละเดือนถ้าไป พี่น้องประชาชน แซ่บอยู่ละ รถหลาย อืมอ่า ก็ขาดสายเลยมีแต่รถคันใหม่ๆผู้ใดสิลงเงี้ยกระล่างรถสุกคนเนาะคันนี้สิออกบ้านกระล่างเนื้อนี่ แม่นเขากำลังสิอายเขาได้เนาะโอ้ยมองรอบเลยเสร็จจังหวะเดี๋ยวยังไง รถหลาย ต้องกินอยู่นี่ต้องกินอยู่นี่ อันนี้ก็กินข้าวปลากินข้าวกลางทางมือแรงก็ลุยอีก ก็ปัง เบิ่งบังไฟ อันนั้นมันแข็งมันร้อนเอาดิ เบิ่งบังไฟพญานาคกินก่อนไปน้ นี่คนทอดนี่คนหนึ่งต้นน้ำนี่เออ เอาไปหนึ่งใบ แม่ หนึ่งใบบอก หนึ่งอีกมันห่อนมันแข็งไปเขากล้ามหลายพวด บ้าเพื่อถึงเนื้อ พี่นั่ง สองบาท เอาจิ๊บมีมาทั้งนี้สัตว์ตัวมันเก่าอะไรเออ มาสิข้อยามากเลยได้สิได้สิ จะมี แล้วจะ ได้สิคนไปใส่ นั่งนับรถตัวนี้ได้ เป็นหมื่นๆขั้นเลยเนาะเดี๋ยว มีแรงอยู่ท้ายบังไฟพญานาคให้เบิ่ง แม่งใคร โอ้ยโอ้ย ดอกไม้เนี่ย ดอกจะเล่นตียิบมาถือว่าคือต้องว่าไป เป จั ลี่ บ ยนเปลี่ยนเดียวโอ้ยไข่เฮียนไข่เด็กไข่เด็ก แดกแม่เลย อืม ขาดไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ กระแดกบ้องขาดไปเลย ไม่ได้ อันนี้ของแท้มันมีการถูกจัง โอ้โหจำได้ จำค่อยอ่ะจำเบ้ทักเนี่ยค่ะคุยเอานี่คุยเอา มื้อนี้จอดกินข้าวข้างทางก่อนสิไปฮอดจุดหมายเบิ่งบังไฟพญานาคอีแม่หิวข้าว
พากันจอดกินข้างทางนับรถไปนํบรรยากาศดีหลายหนองคายผู้ซื้อว่าอุดมสมบูรณ์เนาะหน้าบ้านเขาเนี่ยดินน้ำต้นไม้ต้นไหลผลหมากรากไม้เยอะแยะเอาสมีสกรเดียวมือแรงสีไทยบังไฟพญานาคเบิ่งนะครับเด้อกินข้าวกลางทางให้แม่กินข้าวกลางทางก่อนสำนี้แหละครับสวัสดีครับ